ผมเริ่มดูอนิเมะเรื่องนี้เพราะแค่คิดว่าภาพมันสวยดีซื้อมังงะมาอ่านเพราะอยากจะรู้จักโลกของมันมากขึ้นอ่านบทสัมภาษณ์ให้เข้าใจศิลปินมากขึ้นและในตอนนั้นเองครับผมถึงได้รู้ว่าผมเคยเห็นผลงานของเธอมาก่อนแล้วบนการ์ดโปเกมอนใช่ครับและนี่ก็คือ WeChat Atelier ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่บรรยากาศของเรื่องที่เป็นโลกแฟนตาซีโลกแห่งเวทมนต์เป็นเซตติ้งแบบที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับอนิเมะแนวนี้แต่พอได้มานั่งดูจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันพิเศษกว่าคนอื่นเนี่ยคืองานภาพของมันครับวิธีการถ่ายทอดโลกและการใช้เวทมนต์การเคลื่อนไหวและท่าทางของตัวละครที่ทำให้เราเห็นถึงบุคลิกของแต่ละตัวตนได้อย่างชัดเจนมันอาจจะเป็นเพราะความน่ารักของน้องโคโค่หรือความน่าสงสัยของอาจารย์คีฟรีก็ได้แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็ตามมันก็ทำให้ผมเริ่มติดอนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วล่ะครับเพราะว่าหลังจากที่เริ่มดูอนิเมะเรื่องนี้ไปได้สักพักผมก็ไปซื้อมังงะของมันมาอ่านต่อและพอได้เห็นผลงานต้นฉบับของมันเนี่ยมันกลับรู้สึกงดงามกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกแล้วครับรายละเอียดของเส้นในแต่ละช่องการออกแบบตัวละครพื้นหลังลวดลายอักขระต่างๆทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนที่เกินคำว่ามังงะไปมากเลยแหละครับสำหรับนักเขียนหลายคนเรื่องราวอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่สำหรับ WeChat Atelier แล้วผมรู้สึกเลยนะครับว่างานภาพนั้นน่ะคือส่วนที่สำคัญในการสร้างโลกของมันจริงๆเพราะว่าตัวตนของเรื่องนี้ถ้าไม่ได้ถูกถ่ายทอดผ่านสไตล์แบบนี้แล้วก็มันก็คงไม่สามารถออกมาเป็นโลกเวทมนต์ที่น่าหลงไหลแบบที่เราเห็นกันได้แน่นอนครับและพอผมได้อ่านมังงะเรื่องนี้มากขึ้นได้เห็นโลกใบนี้มากขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้ผมเข้าใจมากกว่าเดิมอีกนะครับว่าทำไมโลกของมันถึงรู้สึกพิเศษกว่าโลกแฟนตาซีทั่วไปเพราะมันไม่ใช่แค่โลกของเวทมนต์ครับแต่มันคือโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาผ่านความน่าค้นหาลายเส้นต่างๆที่ถูกวาดออกมามันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังอ่านนิทานหรือว่าเทพนิยายอยู่เลยเหมือนโลกแห่งจินตนาการที่ซ่อนทับอยู่บนโลกของความเป็นจริงอีกทีนึงและรายละเอียดเล็กๆหลายอย่างเนี่ยที่เรื่องนี้เลือกที่จะใส่เข้ามาประเด็นและก็สัญญาที่ผู้เขียนสอดแทรกเอาไว้มันก็ยิ่งช่วยเสริมให้โลกของมันเนี่ยมีเอกลักษณ์มากขึ้นไปอีกนะครับจนผมรู้สึกเลยนะว่า WeChat Atelier เนี่ยมันไม่ใช่แค่มังงะธรรมดาแต่มันคืองานศิลปะที่ถูกเล่าออกมาในรูปแบบของมังงะมากกว่าแล้วมันก็ทำให้ผมเริ่มอยากรู้จักคนที่อยู่เบื้องหลังมังงะเรื่องนี้มากขึ้นทั้งในฐานะนักเขียนและก็ในฐานะศิลปินเลยแหละครับและนั่นก็เป็นตอนที่ชื่อของคาโมเมะชิราฮามะเริ่มเข้ามาอยู่ในหัวของผมมากขึ้นเรื่อยๆผมเริ่มไปอ่านบทสัมภาษณ์ต่างๆของเธอเริ่มทำความเข้าใจวิธีคิดมุมมองรวมไปถึงแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานและยิ่งผมได้รู้จักเธอมากขึ้นเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้ผมประทับใจในตัวเธอมากขึ้นเท่านั้นครับสิ่งที่เธอเลือกที่จะถ่ายทอดวิธีการที่เธอใช้ในการสร้างโลกรวมถึงรายละเอียดเล็กๆที่เธอใส่ลงไปในผลงานทุกอย่างมันช่วยทำให้งานของเธอเนี่ยมีเอกลักษณ์ในแบบที่ยากจะอธิบายจริงๆนะครับแล้วใครจะไปคิดล่ะครับว่าระหว่างเส้นทางชีวิตของศิลปินคนนี้ผลงานของเธอเองเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของโลกโปเกมอนด้วยเหมือนกันแต่ก่อนที่เราจะพาไปดูการของเธอกันนะครับผมคิดว่ามันมีคำถามหนึ่งที่เราจะต้องตอบมันให้ได้ก่อนว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ผลงานของคาโมเมะชิราฮามะแตกต่างจากศิลปินคนอื่นหลังจากที่ผมได้อ่านบทสัมภาษณ์หลายๆอันของเธอนะครับผมก็เริ่มเข้าใจนะว่าทำไมผลงานของคาโมเมะชิราฮามะเนี่ยถึงมีความรู้สึกที่แตกต่างเพราะว่าสำหรับเธอแล้วมังงะมันไม่ใช่แค่หนังสือการ์ตูนครับแต่มันคืองานศิลปะเลยในขณะเดียวกันมันก็เป็นเหมือนจุดกึ่งกลางระหว่างนิยายและก็ภาพวาดเพราะมังงะนั้นมันไม่ได้เล่าเรื่องผ่านตัวหนังสือเพียงอย่างเดียวแต่มันต้องถ่ายทอดอารมณ์บรรยากาศและเรื่องราวผ่านภาพด้วยเช่นกันและนั่นแหละครับที่ทำให้วิธีการเล่าเรื่องของเธอไม่เหมือนใครก่อนที่เธอจะเริ่มเขียนมังงะนะครับเธอเคยเป็น Freelance Illustrator มาก่อนซึ่งผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญเลยนะที่ทำให้เธอมองงานภาพเนี่ยแตกต่างจากนักเขียนมังงะหลายๆคนเพราะสำหรับมังงะบางเรื่องเนี่ยภาพอาจจะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ช่วยเล่าเนื้อเรื่องแต่สำหรับคุณคาโมเมะแล้วภาพคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวนั้นเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังที่เต็มไปด้วยรายละเอียดสีหน้าและท่าทางของตัวละครหรือแม้แต่บรรยากาศเล็กๆภายในฉากเนี่ยทุกอย่างถูกใช้เพื่อสื่อสารความรู้สึกออกมาจนทำให้ทุกช่องในหน้ากระดาษนี้มันเต็มไปด้วยอารมณ์และก็ชีวิตชีวามากเลยการวาดภาพเนี่ยมันก็เหมือนกับเวทมนต์นี่คือแนวคิดที่สำคัญที่จะกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของ WeChat Atelier นะครับเพราะในโลกของ
เรื่องนี้เราจอมเวทจะใช้เวทมนต์ผ่านการวาดเช่นเดียวกันและผมคิดว่าคุณคาโมเมะเองเนี่ยก็คงมองงานศิลปะเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับเพราะการวาดภาพคือการเปลี่ยนจินตนาการความรู้สึกและก็ตัวตนของพวกเราเนี่ยให้ออกมาเป็นบางสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ซึ่งมันเหมือนกับเวทมนต์จริงๆเลยนะครับและผมคิดว่านั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโลกของวิแชทอัจเชลีเยถึงรู้สึกมีมนต์ขลังมากขนาดนี้เพราะเธอไม่ได้แค่วาดโลกแฟนตาซีนี้ขึ้นมาแต่เธอกำลังสร้างโลกนั้นด้วยความรู้สึกแบบเดียวกันเหมือนกับจอมเวทที่กำลังร่ายมนต์อยู่จริงๆทรายของเธอเนี่ยก่อเกิดมาจากความชอบในวัยเด็กของเธอครับเธอเติบโตมากับนิยายแฟนตาซีแต่เพราะว่านิยายเหล่านั้นเนี่ยมักจะมีภาพประกอบที่น้อยมากเธอเลยเริ่มมีความคิดที่ว่าถ้าอยากจะเห็นภาพเหล่านี้มากขึ้นก็คงต้องวาดมันขึ้นมาเองเธอได้ศึกษาศิลปะยุคเรเนซองส์รวมถึงเทคนิคการวาดแบบคลาสสิกด้วยนะครับทั้งการลงเงาแล้วก็การใช้เส้นของมังงะเรื่องนี้เนี่ยมันคือเทคนิคการ cross hatching หรือการแรงเงาแบบควายที่เราจะเห็นได้ตามภาพวาดแบบยุคเก่าๆใช่ไหมล่ะครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้วิแชทอัจเชลีเยแตกต่างจากมังงะแฟนตาซีทั่วไปเพราะถึงแม้ว่ามันจะเป็นโลกแฟนตาซียุคกลางคล้ายๆกันแต่เธอได้ใช้ภาษาของศิลปะในยุคนั้นเพื่อนำมาถ่ายทอดบรรยากาศของโลกใบนั้นจริงๆมันเลยให้ความรู้สึกเหมือนงานฝีมือมากกว่างานดิจิทัลอาร์ตทั่วไปแถมเธอยังเป็นศิลปินที่ใช้หมึกกับปากกาในการวาดผลงานเกือบทั้งหมดอีกด้วยนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้งานของเธอเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนเวทมนต์อยู่จริงๆและหลังจากที่ผมได้เข้าใจวิธีคิดของเธอมากขึ้นผมก็เริ่มสงสัยครับว่าถ้าคาโมเมะชิราฮามะมองโลกแบบนี้จริงๆแล้วเวลาที่เธอวาดภาพของเราโปเกมอนเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงกันนะผมจะพาทุกคนมาดูการ์ดที่เธอวาดไงครับและเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากการ์ดโปเกมอนใบอื่นลายเส้นและวิธีการวาดของเธอเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ชัดเลยจากการนี้ดังกิวใบนี้นะครับเพราะถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเนี่ยพวกเส้นเล็กๆที่ใช้ในการสร้างเงาแล้วก็พื้นผิวของสิ่งต่างๆนี่คือเทคนิคที่เธอใช้มาตลอดในมังงะวิแชทอัจเชลีเยแต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเทคนิคครับผมแต่มันคือความรู้สึกที่มันสร้างขึ้นมาให้กับการ์ดใบนี้มากกว่าเพราะตอนที่ผมเห็นการ์ดใบนี้นะครับมันไม่ได้ทำให้ผมนึกถึงแค่การ์ดโปเกมอนแต่มันทำให้ผมนึกถึงภาพวาดเก่าๆมากกว่าภาพที่เหมือนกับว่าดาบเล่มนี้เป็นอาวุธที่ถูกเขียนบันทึกเอาไว้เป็นตำนานหรือว่าเป็นอาวุธของผู้กล้าในเรื่องเล่าโบราณสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าทั้งแสงก้อนเมฆแล้วก็รายละเอียดของพื้นหลังเนี่ยทุกอย่างมันถูกใส่เข้ามาอย่างตั้งใจจนมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอไม่ได้กำลังแค่วาดโปเกมอนอยู่แต่เธอกำลังวาดเรื่องราวที่มีโปเกมอนอยู่ข้างในนั้นซะมากกว่าการ์ดคริมแกนใบนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานที่คุณคาโมเมะชิราฮามะทำให้ผมรู้สึกว่าเธอมองโปเกมอนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตมากกว่าจะเป็นตัวละครนะครับเพราะแทนที่จะนำเสนอคริมแกนในฐานะมังกรที่ดูดุร้ายเธอกลับเลือกที่จะวาดช่วงเวลาที่มันกำลังบอบบางที่สุดตามข้อมูลในโปเกเด็กซ์แล้วเนี่ยคริมแกนจะใช้ปีกของมันในการดูดซับแสงอาทิตย์เพื่อปรับอุณหภูมิของร่างกายและเธอก็นำพฤติกรรมเล็กๆนี้เนี่ยมาสร้างให้เป็นภาพที่สวยงามมากขึ้นให้มันอยู่ภายในถ้ำแคบๆที่เป็นถิ่นที่อยู่ของมันให้เราได้เห็นโลกและอีกตัวตนหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงของโปเกมอนตัวนี้เพราะถ้าเราลองดูการคริมแกนใบอื่นนะครับส่วนใหญ่แล้วมันมักจะถูกนำเสนอผ่านความดุร้ายความแข็งแกร่งหรือภาพลักษณ์ของมังกรที่น่าเกรงขามแต่สำหรับคาโมเมะชิราฮามะแล้วเธอกลับเลือกที่จะมองอีกด้านหนึ่งครับด้านที่สงบมากกว่าด้านที่อ่อนโยนมากกว่าและด้านที่ทำให้เรารู้สึกว่าคริมแกนตัวนี้มันไม่ได้เป็นแค่โปเกมอนแต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่กำลังอาศัยอยู่ในโลกใบนี้จริงๆและยิ่งผมได้อ่านบทสัมภาษณ์ของเธอมาเท่าไหร่นะครับผมก็ยิ่งรู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผลงานของเธอพิเศษมากกว่าเดิมเพราะเธอไม่ได้แค่ทำให้เรามองเห็นโปเกมอนเท่านั้นครับแต่เธอทำให้เราอยากที่จะเข้าใจพวกมันมากขึ้นด้วยเกรเซียใบนี้นอกจากมันจะเป็นการ์ดที่โด่งดังที่สุดของคุณคาโมเมะชิราฮามะแล้วมันยังเป็นการ์ดที่ผมรู้สึกว่าสามารถสะท้อนตัวตนของเธอได้ดีที่สุดครับเพราะว่าเหมือนกับผลงานของนาซึโกะโชจิที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วที่ถึงแม้ว่าเกรเซียเนี่ยจะเป็นตัวเอกของภาพก็ตามแต่สิ่งที่ทำให้การ์ดใบนี้โดดเด่นจริงๆแล้วกลับเป็นเวทมนต์ที่อยู่รอบตัวมันต่างหากอัญมณีที่งดงามราวกับเกล็ดน้ำแข็งเส้นสายและลวดลายต่างๆที่ดูคล้ายกับอักขระเวทมนต์รายละเอียดเล็กๆที่กระจายอยู่ทั่วทั้งภาพจนทำให้พื้นหลังที่ดูเหมือนจะว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าค้นหามันเป็นรายละเอียดแบบเดียวกันเลยนะครับกับสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตลอดเวลาในวิแชทอัจเชลีเยทั้งลวดลายสัญลักษณ์องค์ประกอบของภาพรวมถึงวิธีการสร้างบรรยากาศ
ที่ทำให้ภาพธรรมดาดูเหมือนกับกำลังมีเวทมนต์ซ่อนอยู่ข้างในและยิ่งผมมองเห็นการ์ดใบนี้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าคาโมเมะชิราฮามะไม่ได้แค่เอาสไตล์ของตัวเองมาใช้ในการวาดภาพโปเกมอนแต่มันดูเหมือนกับว่าโปเกมอนได้ก้าวเข้าไปอยู่ในโลกของเธอแบบนั้นมากกว่านะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการ์ดใบนี้เนี่ยถึงให้ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเป็นสะพานที่เชื่อมต่อโลกของโปเกมอนและโลกของคาโมเมะชิราฮามะให้เข้าถึงกันและหลังจากที่ผมใช้เวลาทำความรู้จักกับผลงานของเธอมากขึ้นแล้วผมก็เริ่มรู้ตัวนะครับว่าวิธีที่ผมกำลังมองการสะสมการ์ดอยู่เนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไปโดยที่ไม่รู้ตัวผมเคยสะสมการ์ดโปเกมอนเพียงเพราะว่ามันคือโปเกมอนครับโปเกมอนที่ผมชอบการ์ดสวยๆหรือว่าการ์ดที่หายากมันก็คงไม่ได้ต่างจากนักสะสมคนอื่นๆสักเท่าไหร่แต่หลังจากที่ผมเริ่มมองการ์ดเหล่านี้ในฐานะของงานศิลปะมากขึ้นแล้วเริ่มมองสไตล์ที่ถูกใช้ในการถ่ายทอดโลกและบรรยากาศที่ถูกสร้างขึ้นมารวมถึงศิลปินที่อยู่เบื้องหลังภาพวาดเหล่านี้วิธีที่ผมสะสมการ์ดมันก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันครับมันทำให้ผมเริ่มสะสมการ์ดเพราะว่าศิลปินมีคำพูดหนึ่งของคาโมเมะชิราฮามะที่ผมชอบมากเลยนะครับศิลปินที่ดีจะต้องสามารถทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในมุมมองแบบใหม่ได้และผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ศิลปินโปเกมอนหลายคนทำได้ดีมากเลยนะครับพวกเขาไม่ได้แค่วาดโปเกมอนออกมาแต่พวกเขาทำให้เราได้มองโปเกมอนตัวเดิมในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนผ่านวิธีคิดประสบการณ์และตัวตนของพวกเขาเองยิ่งผมศึกษาศิลปินเหล่านี้มากขึ้นผมก็ยิ่งรู้สึกว่าการ์ดทุกใบที่ผมเลือกเก็บเนี่ยมันมีบางอย่างมากกว่าภาพวาดอยู่ข้างในมันมีตัวตนของคนที่สร้างมันอยู่และบางทีน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Artist Collection เนี่ยมันพิเศษก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรากำลังสะสมอยู่มันไม่ใช่แค่การของโปเกมอนแต่เรากำลังสะสมมุมมองของใครบางคนสะสมวิธีการที่พวกเขามองโลกและสะสมเรื่องราวของชีวิตที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านปลายปากกาของพวกเขาครับคาโมเมะชิราฮามะเนี่ยไม่ได้แค่วาดภาพนะแต่ว่าเธอกำลังถ่ายทอดวิธีที่เธอมองโลกออกมาผ่านปลายปากกาของเธอไม่ว่ามันจะเป็นโลกของวิเชนอัตเทเลียหรือว่าโลกของโปเกมอนก็ตามสิ่งที่ถูกฝากเอาไว้ในผลงานของเธอทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังคงเป็นสิ่งเดียวกันเสมอนะครับมันคือความรู้สึกที่ว่ามีเวทมนต์ซ่อนอยู่ในทุกเส้นที่เธอลงมือวาดแล้วมังงะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมติดมากเลยนะครับซื้อมาทุกเล่มเท่าที่มีในตอนนี้นะแล้วก็อ่านจนหมดแล้วแต่ก็ยังคาใจอยู่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เล่มใหม่จะออกมานะครับแล้วมันก็ยิ่งทำให้ผมอยากเห็นผลงานของคุณคาโมเมะชิราฮามะที่มีกับโปเกมอนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะตอนนี้ถ้าใครมีโอกาสก็รีบตามหาพวกมันไว้นะครับและสำหรับใครที่อยากลองอ่านหรือว่าอยากได้หนังสือมังงะของวิเชนอัตเทเลียนะครับผมก็จะแปะตะกร้าไว้ในคลิปนี้นะครับลองดูใต้คลิปได้เลยนะแล้วสำหรับ Artist Spotlight ของเราในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย